ยูเครนดินแดนในยุโรปตะวันออกที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานกว่า 1,500 ปีแต่ก่อนหน้านี้กลับไม่ค่อยมีคนรู้จักกับประเทศนี้เท่าไหร่นักจวบจนกระทั่งเกิดสงครามและเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศทำให้เราได้ยินชื่อของยูเครนกันมากขึ้นจากข่าวสารที่เกิดขึ้นคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับยูเครนนอกเหนือจากการเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสงครามกับ9 เรื่องจริงยูเครนประเทศแห่งสงครามกับมุมที่คุณไม่เคยรู้งานรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน3 เดือนฝึกงานโรงแรม3 เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน 1. ประเทศที่มีเอกลักษณ์ทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมยูเครนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของทวีปยุโรปขนาดใหญ่เกือบ3 เท่าของสหราชอาณาจักรด้วยพื้นที่ 63,628 ตารางกิโลเมตรเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกของรัสเซียกับตะวันตกของโปแลนด์โดยมีทะเลดำอยู่ทางตอนใต้ของประเทศประกอบไปด้วย24 เมืองใหญ่โดยขนาดพื้นที่อันกว้างใหญ่ทำให้ยูเครนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมายตั้งแต่ภูเขาคาเพเทียนซึ่งมีทิวทัศน์อันงดงามของป่าไม้แม่น้ำและหุบเขาไปจนถึงชายหาดที่อยู่ใกล้กับเมืองโอเดสซาตลอดจนเมืองทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาอย่างเคียฟและลวิฟทำให้ยูเครนไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเทศที่มีขนาดใหญ่แต่ยังมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจตื่นเต้นอีกด้วย 2. Little Russia หรือรัสเซียน้อยในช่วง10 ปีแรกหลังแยกตัวจากสหภาพโซเวียตยูเครนดำเนินนโยบายมุ่งสู่ตะวันตกหันไปให้ความสำคัญกับสหรัฐและยุโรปพยายามหลีกหนีอิทธิพลของรัสเซียในขณะที่รัสเซียก็ไม่สามารถยอมรับการเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ของยูเครนได้เนื่องจากยูเครนหรือลิตเติ้ลรัสเซียนั้นถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียมาโดยตลอดพร้อมกันนี้ความขัดแย้งทางเชื้อชาติระหว่างชาวยูเครนกับชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในยูเครนได้ปะทุขึ้นภายหลังจากที่ยูเครนประกาศเอกราชจากรัสเซียปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดสถานการณ์การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่หลายครั้งเช่นการแย่งชิงคาบสมุทรไครเมียและปัญหากรรมสิทธิ์กองเรือของรัสเซียในทะเลดำก่อนหน้าที่รัสเซียจะเข้ารุกรานยูเครนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศกลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้นหลังจากที่ห่างเหินกันเป็นเวลานานในช่วงหลังการประกาศอิสรภาพของยูเครนมีการปรับระดับความสัมพันธ์ผ่านการลงนามสันติภาพเพื่อหาข้อยุติในความขัดแย้งในทะเลดำที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1997 3. มีภาษาของตัวเองแต่หลายพื้นที่ใช้ภาษารัสเซียยูเครนมีภาษาของตนเองซึ่งเป็นทั้งภาษาราชการและประชากรส่วนใหญ่ก็ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันภาษายูเครนมีที่มาจากภาษาสลาฟที่มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับภาษาเบลารุสและรัสเซียใช้อักษรซิริลิกเหมือนกันส่วนไวยากรณ์และคำศัพท์ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆทางประวัติศาสตร์ซึ่งรวมถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและการถูกรุกรานการทำสงครามในอดีตอย่างไรก็ตามภาษารัสเซียยังเป็นภาษาพูดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคที่มีประชากรที่พูดภาษารัสเซียเป็นจำนวนมากทำให้บางพื้นที่ส่วนใหญ่ในยูเครนใช้ภาษารัสเซียเป็นหลักแต่ยูเครนยังคงพยายามรักษาสถานะที่แข็งแกร่งในภูมิทัศน์วัฒนธรรมและภาษาของประเทศตนไว้เป็นอย่างดี 4. ภัยพิบัติทางนิวเคลียร์ที่เลวร้ายที่สุดในโลกภัยพิบัติเชอร์โนบิลเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เหตุเกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองพีเพลียตทางตอนเหนือของยูเครนในระหว่างการทดสอบความปลอดภัยเครื่องปฏิกรณ์เครื่องหนึ่งที่โรงไฟฟ้าประสบกับเหตุระเบิดร้ายแรงปล่อยสารกัมมันตภาพรังสีจำนวนมากออกสู่ชั้นบรรยากาศนำไปสู่การอพยพและตั้งถิ่นฐานใหม่ของผู้คนหลายพันคนจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในระยะยาวของภัยพิบัตินี้ยังทำให้เกิดอัตราการเกิดมะเร็งและปัญหาสุขภาพอื่นๆเพิ่มขึ้นในหมู่ประชากรที่ได้รับผลกระทบรวมถึงการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่มีผลมาถึงปัจจุบันด้วย 5. เชี่ยวชาญด้านการเกษตรยูเครนมีชื่อเสียงในด้านการเกษตรดินที่อุดมสมบูรณ์และสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกผลิตผลทางการเกษตร
จนได้รับฉายาว่าเป็นตะกร้าขนมปังแห่งยุโรปเชี่ยวชาญในด้านการผลิตธัญพืชหลากหลายชนิดซึ่งรวมถึงข้าวสาลีข้าวโพดข้าวบาเล่และเมล็ดทานตะวันเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกสินค้าเกษตรชั้นนำของโลกรวมไปถึงการทำฟาร์มโคนมฟาร์มปศุสัตว์และการเพาะปลูกผลไม้ 6. มรดกโลกในยูเครนมีมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนานและมีชื่อเสียงมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมมากมายจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกรวม 8 แห่งด้วยกันหลายแห่งอยู่ในบัญชีที่ได้รับการคุ้มครองที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษตัวอย่างของมรดกโลกในยูเครนที่น่าสนใจได้แก่อาสนวิหารนักบุญเซนต์โซเฟียในกรุงเคียฟศูนย์กลางประวัติศาสตร์ในเขตเมืองเก่าลวิฟตลอดจนโบสถ์ไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในคาเพเทียนและป่าบิสที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบสถานที่เหล่านี้พร้อมด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมอื่นๆอีกมากมายทั่วยูเครนถือเป็นข้อพิสูจน์ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานและมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองของประเทศในอดีตที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี 7. มีสถานีรถไฟใต้ดินลึกที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกสถานีอาเซนนันนาบนสายสเวตโกชินโกโบรวัสกาในเมืองเคียฟตั้งอยู่ที่ระดับความลึก 105.5 เมตรหรือมากถึง 346 ฟุตเคยเป็นสถานที่รถไฟใต้ดินที่ลึกที่สุดในโลกเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1960 โดยเหตุผลที่ต้องมีระดับความลึกจนถึงขั้นที่ต้องใช้เวลาลงบันไดเลื่อนนานถึง 4 นาที 11 วินาทีก็เพราะตัวสถานีนั้นตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำดานีเปอร์แม่น้ำสายสำคัญของเมืองสถานีอาเซนนันนากลายเป็นสถานีรถไฟใต้ดินที่ลึกเป็นอันดับ 2 ของโลกโดยเมื่อปี 2023 เสียแชมป์ให้กับสถานีหงหยานชุนในจีนที่ทำลายสถิตินี้ไปด้วยระดับความลึก 116 เมตรหรือ 381 ฟุต 8. ประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนประวัติศาสตร์ของยูเครนนั้นมีทั้งความน่าสนใจและซับซ้อนสภาพทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เป็นใจทำให้มีการเปลี่ยนการปกครองหลายครั้งตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาหนึ่งในอาณาจักรที่เก่าแก่ของดินแดนแห่งนี้คือคีแวนรัสเป็นรัฐโบราณที่เจริญรุ่งเรืองในยุคกลางก่อนที่จะเปลี่ยนไปตกอยู่ใต้อำนาจของมองโกออตโตมันและเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียและยังมีชาวคอสแซกที่พยายามเข้ามาใช้ชีวิตอย่างอิสระในบางพื้นที่ของยูเครนและในช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 ยูเครนถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนภายใต้การดูแลของจักรวรรดิฮับสบูร์กและจักรวรรดิรัสเซียต่อมาในศตวรรษที่ 20 จักรวรรดิฮับสบูร์กล่มสลายไปในปี 1918 ยูเครนจึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตในฐานะอู่ข้าวอู่น้ำของสหภาพโซเวียตแม้ว่าการต่อสู้ของยูเครนในประวัติศาสตร์จะเป็นเรื่องที่อธิบายได้อย่างยากลำบากแต่อิทธิพลทางวัฒนธรรมตั้งแต่สถาปัตยกรรมฮับสบูร์กไปจนถึงอนุสาวรีย์ของสหภาพโซเวียตทำให้ประเทศนี้มีความหลากหลายและมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ซับซ้อน 9. ยูเครนเป็นประเทศที่อายุน้อยแห่งหนึ่งในโลกแม้จะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแต่ประเทศยูเครนในปัจจุบันถือว่าเป็นประเทศใหม่มากเพราะเพิ่งจะแยกตัวหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 และจึงก่อตั้งเป็นประเทศใหม่ขึ้นมาพร้อมๆกับการแยกตัวของประเทศอดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตที่ถือกำเนิดขึ้นมาในเวลาไล่เลี่ยกันอย่างเบลารุสคาซัคสถานอาร์เมเนียอุซเบกิสถานมอลโดวาอาเซอร์ไบจานเติร์กเมนิสถานทาจิกิสถานและคีร์กิสถานจึงเท่ากับว่าณปี 2024 นี้ยูเครนเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 33 ปีเท่านั้น